องเล่าจากดาวดวงนั้นตอนกลุ่มดาววานผู้ไม่เห็นใจใครในจักรวาลอันกว้างใหญ่มีดาราจักรสีฟ้าน้ำทะเลสว่างสดใสมองดูคล้ายมหาสมุทรดาราจักรแห่งนี้ประกอบไปด้วยน้ำทะเลที่มีดาวปลาเล็กปลาน้อยและดาววานยักษ์แหวกว่ายอาศัยอยู่นอกจากกลุ่มดาวปลาต่างๆแล้วยังมีกลุ่มดาวชาวประมงอาศัยอยู่ด้วยแต่เขาไม่ได้มาล่าสัตว์หรอกนะเขาอยู่เพื่อคอยช่วยเหลือดาวต่างๆต่างหากอย่างเช่นวันนี้เขามาช่วยจับกลุ่มดาวปลาเล็กปลาน้อยที่โดนคลื่นซัดจนหลงทางเกือบหลุดออกจากวงโคจรเอาไว้วันนี้ข้าจับกลุ่มดาวปลาเล็กปลาน้อยได้เต็มไปหมดเลยนะเนี่ยพวกเจ้านี่เกือบหลงออกนอกวงโคจรไปซะแล้วนะกลุ่มดาวปลาเล็กปลาน้อยที่มีสีสันแตกต่างกันออกไปทอแสงเป็นประกายรอบกลุ่มดาวชาวประมงทำให้กลุ่มดาวชาวประมงดูสว่างสวยงามอยู่เสมอเขาค่อยๆหยิบจับกลุ่มดาวแต่ละกลุ่มอย่างทนุถนอมเจ้าดาวปลาข้าขอส่งเจ้ากลับไปยังมหาสมุทรนะว่ายไปเลยขอบคุณมากนะกลุ่มดาวชาวประมงข้าไปแล้วนะทันทีที่เขาปล่อยกลุ่มดาวปลากลุ่มแรกลงไปน้ำก็เกิดแรงกระเพื่อมเจ้ากลุ่มดาวปลาเจ้าคงมีความสุขมากสินะได้กลับไปลงเล่นน้ำอย่างปลอดภัยแล้วขณะที่กลุ่มดาวชาวประมงกำลังมองดูกลุ่มดาวปลาแหวกว่ายไปในทะเลจู่ๆก็มีเสียงคลื่นเริ่มก่อตัวทำให้กลุ่มดาวชาวประมงตื่นตัวรีบสังเกตการว่ามีอะไรเกิดขึ้นในมหาสมุทรแห่งนี้คลื่นค่อยๆก่อตัวสูงขึ้นจนกลุ่มดาวชาวประมงเห็นกลุ่มดาวปลาที่เพิ่งปล่อยไปโดนคลื่นซัดกลับมาเกยตื้นอีกครั้งอ้าวดูสิเจ้าดาววานนี่จริงๆเลยชอบทำให้ปลาเล็กปลาน้อยเดือดร้อนเดี๋ยวพวกมันก็กระเด็นออกนอกวงโคจรอีกรอบแล้วดูสิพ่นน้ำแบบนี้กลุ่มดาวปลาเล็กปลาน้อยก็หนีกระเจิดกระเจิงไปหมดกลุ่มดาววานเหมือนจะรู้ว่ากำลังมีคนบ่นมันอยู่จึงโผล่พ้นน้ำมาคุยกับกลุ่มดาวชาวประมงก็ข้าเนี่ยนะยิ่งใหญ่ที่สุดในดาราจักรนี้แล้วข้าจะทำอะไรหรือว่ายไปไหนก็ได้แต่เจ้าก็ต้องไม่ไปรบกวนคนอื่นสิข้าตัวใหญ่ทุกคนก็ต้องหลบสิเพราะข้าใช้พื้นที่เยอะงั้นเจ้าก็ช่วยว่ายให้มันเบาๆลงหน่อยทำไม่ได้หรอกนะเพราะข้าแรงเยอะแต่ว่ามันทำให้เพื่อนๆของข้าต้องหนีกันไปหมดเพื่อนของเจ้าไอ้พวกกลุ่มดาวปลาเล็กปลาน้อยพวกนั้นนะใช่พวกเขาเป็นเพื่อนของข้าตลกสิ้นดีชาวประมงอะไรเป็นเพื่อนกับปลาแต่พวกเราเป็นกลุ่มดาวนะและกลุ่มดาวปลาต่างๆก็รักที่จะอยู่ตรงนี้เหมือนกับเจ้านั่นแหละข้าไม่สนใจหรอกว่าแล้วกลุ่มดาววานก็อาปากกว้างๆของมันดูดกลืนกลุ่มดาวปลาเล็กปลาน้อยเข้าไปในปากทำให้ตัวของมันพองขยายขึ้นหลายเท่ากลุ่มดาววานชอบใจมากเพราะลึกๆแล้ว
มันอยากตัวใหญ่และสุกสว่างให้โดดเด่นกว่าใครในมหาสมุทรนี้มันเลยอิจฉากลุ่มดาวชาวประมงที่มีกลุ่มดาวปลาเล็กปลาน้อยคอยส่องสว่างอยู่รอบๆตัวทำให้มีสีสันสวยงามสุกสว่างจนเกินหน้าเกินตามันนั่นเองเท่านี้ข้าก็ตัวใหญ่มากเฮ้ยแล้วเพื่อนปลาตัวเล็กๆของข้าล่ะพวกเขาจะสบายดีในท้องของข้าไม่ใช่แบบนั้นเจ้าจะกินพวกเขาแบบนั้นไม่ได้ก็แค่กลุ่มดาวกลุ่มเล็กๆเจ้าจะอะไรนักหนาเนี่ยก็ถ้าเจ้ากินพวกเขามากเกินไปมันจะทำให้ปลาเล็กปลาน้อยลดลงดาราจักรของเราจะเสียสมดุล นะข้าไม่สนหรอกข้าจะกินให้ตัวข้าสุกสว่างโดดเด่นที่สุดในดาราจักรแห่งนี้กลุ่มดาววานเลือกที่จะไม่สนใจคำเตือนของกลุ่มดาวชาวประมงมันยังคงอ้าปากกลืนกินกลุ่มดาวปลาเล็กปลาน้อยจนตอนนี้ตัวของมันใหญ่ขึ้นและสุกสว่างมากขึ้นไปอีกข้าจะต้องตัวใหญ่กว่ากลุ่มดาวไหนๆเจ้าทำเกินไปแล้วนะข้าจะกินเข้าไปอีกข้าจะได้สว่างสีสันสวยที่สุดในดาราจักรนี้กลุ่มดาววานไม่มีทีท่าที่จะหยุดขณะที่กลุ่มดาวปลาเล็กปลาน้อยต่างส่งเสียงขอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยข้าด้วยอย่ากินพวกนั้นจะกินข้าแล้วใครก็ได้ช่วยทีใครอยู่ตรงนั้นนะช่วยมาหาพวกเราหน่อยช่วยพวกเราทีพวกข้าไม่อยากโดนกินช่วยด้วยช่วยพวกเราทีช่วยข้าด้วยพวกเราไม่อยากโดนกินหยุดเถอะเจ้ากินมากไปแล้วนะเดี๋ยวก็ตัวแตกหรอกเจ้ากลุ่มดาววานที่ตอนนี้อยากจะโดดเด่นโดยที่ไม่สนอะไรแล้วขยายปากให้กว้างขึ้นพร้อมกลืนกินทุกสรรพสิ่งแม้แต่กลุ่มดาวชาวประมงก็ไม่เว้นเจ้ากลุ่มดาววานหยุดเถอะใช่อย่ากินเถอะเลยนะพวกเราตัวเล็กนิดเดียวกินไปไม่อิ่มหรอกมาช่วยพวกเราด้วยพวกเรากลัวไม่อยากโดนกินเลยอย่าอย่าอย่าขณะที่ทุกสิ่งกำลังไหลเข้าสู่ปากของเจ้ากลุ่มดาววานแสงจากกลุ่มดาวต่างๆทำให้ตัวมันสุกสว่างขึ้นเรื่อยๆและจู่ๆตัวมันได้แตกออกกลุ่มดาวปลาเล็กปลาน้อยและกลุ่มดาวชาวประมงหลุดออกมาเป็นอิสระนี่ไงข้าถึงบอกว่าให้หยุดกินเจ้ากลุ่มดาววานถ้ามีสติเข้าใจคนอื่นเห็นใจคนอื่นบ้างไม่มัวแต่เห็นแก่ตัวอยากจะโดดเด่นยิ่งใหญ่อะไรนั่นคงไม่ต้องมีจุดจบแบบนี้หรอกใช่ๆๆเจ้ากลุ่มดาววานมัวแต่คิดว่าอยากจะโดดเด่นที่สุดจนลืมนึกไปว่าถ้าหากมันเห็นอกเห็นใจคอยช่วยเหลือคนอื่นเขาบ้างมันก็จะเป็นที่รักและโดดเด่นขึ้นมาได้โดยที่ไม่ต้องทำร้ายคนอื่นเขาแบบนี้และกลุ่มดาวต่างๆในดาราจักรมหาสมุทรนี้ก็กลับมาอยู่ร่วมกันคอยช่วยเหลือกันอย่างเห็นอกเห็นใจโคจรเคียงข้างกันอย่างมีความสุขเปล่งประกายวาววับบนจักรวาลที่ยังมีความลับและเรื่องเล่าต่างๆซ่อนอยู่มากมาย